สียงอะไรนะบายบายจุ๊บจุ๊บพี่ส่งจูบให้ต้นกล้าบายบายพี่ไปโรงเรียนเมียวเมียวเหมียวเหมียวต้นกล้าเหลียวหาลูกแมวบ้านป้าแวะมาทักทายกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งลมพัดกระดิ่งไกวต้นกล้าชอบใจเสียงใสฟังเพลินเปาะแปะเปาะแปะแม่บอกเสียงฝนต้นกล้าหยุดซนฟังฝนตกเปาะแปะจิบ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 นกกระจิบเจ้ยแจ้วต้นกล้าฟังแล้วร้องจิบจิบตามสนุกจังฟังเสียงพ่ออ่านต้นกล้าเบิกบานนิทานสนุกจังเพราะจังฟังแม่กล่อมนอนต้นกล้าไม่อ้อนนอนหลับปุ๋ยเลยจบแล้วนะคะวันนี้เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะฝากติดตามช่องนำคิดด้วยค่ะสวัสดีจ้า